สวัสดีครับ ผมมิตรกรมนะฮะจากช anel มิตรกรม555นะครับวันนี้ผมจะมาทำการ unboxing นะฮะตัวนี้มันคือเลนส์ซัมยัง85มิลลิเมตร f 1.4 fe for Sony เป็น AF นะฮะก็คือเป็นออโต้โฟกัสนะครับส่วนรอบๆกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับเลนส์ตัวนี้นะฮะผมสั่งซื้อจากร้าน Camera Market นะครับตัวนี้จะเป็นเลนส์ออโต้โฟกัสไม่เหมือนตัวนี้นะบอกก่อนตัวนี้จะเป็น135มิลลิเมตรนะครับT 2.2 หรือจะใช้คำว่า F 2เลยก็ได้ตัวนี้จะเป็นค่ากินแสงนะครับ FT 2.2 ตัวนี้จะเป็นแบบมือหมุนนะครับเป็นแบบเมนูโฟกัสนะฮะเดี๋ยวตัวนี้ค่อยมารีวิวกันเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้จะทำการ unboxing นะฮะมาเด็ดเลยใบแรกที่เจอจะเป็นขอปิดก่อนเป็นใบรับประกันนะครับของบริษัทซัมยังนี่ครับเป็นใบรับประกันนะครับมันจะเขียนว่า AF 85มิลลิเมตร f 1.4 นะครับ Sony FE นะฮะตัวนี้จะเป็นของ Camera Market ขออนุญาตนี่ครับเดี๋ยวจะเป็นของร้าน Camera Market นะครับเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์สัญชาติเกาหลีนะฮะโอ้อัดโฟมมาอย่างดีเลยนะครับมีถุงผ้าให้ด้วยนะครับใครใช้บ้างเนี่ยใครไม่ใช้ผมขอนะส่วนตัวนี้พระเอกของเรานะครับโอ้ก่อนถึงพระเอกเอาคู่มือไปก่อนจะเป็นคู่มือนะฮะตัวนี้ก็เป็นภาษาเกาหลีแล้วก็ตัวนี้จะเป็นใบตรวจสอบนะครับของซัมยังนะครับตัวนี้คือพระเอกของเรานี่มีโฟมบุมาหน้าหลังเลยนะครับตัวนี้พระเอกของเราทันโอ้ทึบนี่ครับโอ้โหหรูใช้ได้เลยนะครับแล้วก็วัสดุแล้วก็ใช้ได้นะครับว้าวหน้าเลนจะอยู่ในขนาด77มิลลิเมตรนะครับฝาเขาจะเขียนแล้วนะว่า Made in Korea ฝาจะเขียนว่า Made in Korea นะฮะเกาหลีแล้วก็ตัวนี้จะมีฮูดเป็นพลาสติก 100% เลยนะครับพลาสติก 100% ตัวนี้นะครับก็งานนี้เขียนว่า Made in Korea ด้วยนะครับเกาหลีเดี๋ยวตัวนี้ประกอบกับกล้อง Sony ได้เลยนะครับเพราะเป็นเมาส์ FE เมาส์ตรงรุ่นนะครับตัวนี้พอทดลองก็บอดี้ก็คือ A7 Mark 3นะครับจะลองใส่ให้ดูก่อนตัวนี้เป็นแค่การบ็อกซิ่งนะฮะอันบ็อกซิ่งเฉยๆนะครับพรีวิวก็ได้ยังไม่ลงรายละเอียดตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะฮะ
ตัวอักษรมันก็จะมีแค่ตัวอักษรเขียนรอบๆ body lane ตัวนี้ก็จะเขียน AF 85ทับ1.4 FE นะครับก็คือ85มิลลิเมตร F 1.4 เขียนตรงนี้ว่า full frame e mount นะฮะตัวนี้ก็ 0.90 m นะครับทับ2.95 ด้านล่างตัวนี้จะเขียนว่าหน้า77นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง77หน้าเลนตัวนี้ก็จะเขียนคำว่าซัมยังนะครับตรงนี้จะเขียนคำว่าซัมยังเลยก็หลักๆก็ประมาณนี้ฝาเลนก็จะเขียนคำว่าซัมยังตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะส่วนฮูดไปไหนละฮูดมีเขียนว่าซัมยังตรงนี้ด้วยแหละเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสนี่ครับเขียนว่าซัมยังนะฮะพลิกใหม่ข้างนึงก็จะเป็น Made in Korea นี่คือฮูดของมันนะครับโอเค perfect สวยดีคุณภาพผมว่าโอเคนะแล้วผมไปดูรีวิวมาหลายๆที่แล้วก็การใช้งานของเขาค่อนข้างจะดีเรามาเทียบขนาดกันหน่อยดีกว่าพอเราใส่ฮูดนะฮะฮูดแน่นนะครับผมขอเทียบขนาดกับเลนของค่ายมันเลยนะครับก็คือ135 T 2.2 ซึ่งเป็นเลนมือหมุนนะฮะก็จะได้ขนาดประมาณนี้ความยาวก็เจ้านี้ยาวกว่านะครับตัวนี้ก็จะสั้นกว่าถ้ารวมฮูดนะแต่ตัวนี้จะอ้วนแล้วก็ป้อมกว่านะครับตัวนี้ก็จะเพลียวๆหน่อยเพลียวๆหน่อยแต่ตัวนี้มันเป็นเลนมือหมุนนะฮะส่วนตัวนี้เขาจะทำเป็นหยักๆส่วนตัวนี้ไม่ใช่ยางนะตัวนี้เป็นเหมือนเหล็กเซาะร่องนะครับนี่ครับมันเป็นซีบอดี้ตัวนี้นะฮะบอดี้จากเลนตัวนี้ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดจะอยู่ที่500 กว่ากรัมนะครับ5 ขีดนิดๆแต่ตัวนี้8 ขีดกว่าเลย8 ขีดผมจำไม่ผิดนะตัวเล็กตัวนี้หนักกว่าแต่ตัวนี้เป็นมือหมุนตัวนี้เป็นออโต้โฟกัสแล้วก็เลนออโต้โฟกัสของเจ้าตัวซัมยังเนี่ยผมอ่านมาหลายสำนักแล้วเขาว่าดีมากเลยค่อนข้างจะเยี่ยมสำหรับวันนี้ถ้างั้นอันบ็อกซ์เท่านี้เดี๋ยวรอชมรีวิวเร็วๆนี้เดี๋ยวจัดพาไปภาคสนามให้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ